ตอนที่ 20 มาชมวิธีการวางพื้นดัดฟ้าช่วงหัวเรือของเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้สวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงทริปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่สุดอลังการมาให้ชมกันคลิปถัดไปมาติดตามชมวิธีการปิดไม้ช่วงท้ายเรือของเรือจำลองลำนี้มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงทริปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงทริปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดประณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงทริปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089 991 2901 ได้เลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่ง
ให้ช่องเชเวงชิปโมเดลเพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปและชมคลิปถัดไปของเชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับสวัสดีครับ